นะคะ Best Awards ได้แก่ Sex Star Award 2024 ได้แก่ Powerful Sexuality Award Best Couple Award of the Year Cosplay Masterpiece Award The Queen Master Award ได้แก่ Hello and welcome to I Can Teach Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ปีใหม่ 2025 แล้วขอให้ทุกคนนะคะมีเซ็กส์ปังๆหรือไม่มีก็ได้นะคะขอให้มีแต่ความสุขความสำเร็จ and everything สำเร็จหมายถึงว่าทั้งการงานแล้วก็สำเร็จตรงนั้นด้วยนะคะ วันนี้ค่ะครบปีที่ผ่านมาแล้วติฉันรู้สึกว่ามันเป็นวันที่มีเกียรติเหลือเกินอยากจะขอบคุณเป็นวันแห่งการขอบคุณขอบคุณแขกทุกคนนะคะที่มาออกรายการ I Can Teach ของเรานะคะขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์มันมีความหมายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้ง mistake เรื่องดีๆเรื่องแซ่บๆหรือความรู้เนี่ยทุกอย่างมีประโยชน์หมดค่ะและที่สำคัญเลยนะคะขอบคุณแฟนๆนะคะคนดูทุกคนเลยที่มาดูถ้าเกิดไม่มีพวกยูคือช่องเราคงอยู่ไม่ได้นะขอบคุณมากๆเลยพวกเราทั้งทีม I Can Teach เนี่ย appreciate สุดๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์การไลค์การแชร์การ subscribe อะไรทุกอย่างเลย thank you so much it means everything to us แต่วันนี้ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะมาเชิดชูมาอวยยศให้กับแขกรับเชิญของเรานะคะเราจะมีการประกาศรางวัลแบบยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะรางวัลที่1 Sex Star Award 2024 ได้แก่น่ารักค่ะเริ่มจากร้านเหล้าได้ผู้ชายที่ร้านเหล้ากันเสร็จแล้วผู้ชายพาไปที่บ้านพอไปถึงที่บ้านปุ๊บก็เริ่มจะอยู่บนเตียงแล้วผู้ชายปิดไฟพอปิดไฟตึ้งเราบอกว่าเธอใส่ถุงยางก่อนเพราะเราต้องรักตัวเองนึกออกปะใช่เราต้องเป็นแบบว่าเซฟผู้ชายก็นี่ค่ะเอาถุงก๊อบแก๊บมาใส่แล้วทำไมมันแก๊บเขาเลยจับแล้วมันไฟมันมืดก็เลยจับถุงก๊อบแก๊บแล้วก็บอกว่าเธอไม่ได้มันเสพถุงก๊อบแก๊บไม่ได้แล้วไม่เอาไปหาเจลมาผู้ชายบอกเจลก็ไม่มีเอาไปเอาครีมมาครีมก็ไม่มีสักพักนึงบอกว่าไม่มีก็ไม่ต้องเอามันอยู่ที่ไหนเอาที่บ้านผีสิงเหรองั้นไม่ต้องแล้วไม่มีก็ไม่ต้องเอาก็เลยนอนสักพักนึงหนูก็ได้ยินเสียงก๊อกแกกแล้วก็หลับสลึมสลือสักพักนึงผู้ชายก็มีลื่นๆมาปุ๊บทาตรงตูดเราแล้วอุ้ยลื่นจังเลยอ่ะก็เลยมันยัดเข้าไปเลยค่ะปุ๊บเจอทีเสร็จเปิดไฟมาตึ้งมาบ้าป่นเต็มที่นอนเลยเอาน้ำมันบ้ามาไวๆอ่ะเราก็แบบว่าแล้วก็มาดมคือกลิ่นพริกไทยเต็มจมูกเลยอะแสบตูดไม่ไหวเลยอะรางวัลต่อไป Comedy Sexuality Award ได้แก่พี่อ้อมกอดค่ะเราก็อะไรวะล้วงเข้าไปหยิบมาดูเฮ้ยหัวนมสิ่งที่อยู่ในมือฉันคือหัวนมสักพักหนึ่งก็ใช่ไหมเอามาเทียบอุ้ยหัวนมจริงๆทำยังไงเก็บใส่กระเป๋าเสื้อเก็บเหมือนชาไข่มุกไม่เล็กๆกูเก็บใส่กระเป๋าเสื้อต้องยังไงไปบอกเพื่อนกูโดนล้อยันตายไปหาหมอเนื้อจะตายไหมทำไม่ทันกูทำไมรู้ป่ะเอาแปะแล้วจับไปเนี่ยเป็นวันเพื่อว่าได้ยินมาว่าเซลล์คนเราอ่ะมันต่อได้ถ้ามันติดกันถอดเสื้อแล้วก็เอาหัวนมแปะไว้อย่างเงี้ยเป็นวันแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเพื่อว่าเดี๋ยวมันก็ติดทำไมไม่หาหมอแล้วทำไมรู้ป่ะพอหลับตื่นขึ้นมาบุ๊บเพราะว่าวันที่เราเนี่ยเอานิ้วไปกดมันแรงเกินหัวนมไม่ติดแต่นมบุบรางวัลต่อไป Powerful Sexuality Award ได้แก่ Star Bank แล้วเห็นบอกว่าเคยมีตรีซัมเล่าตรีซัมให้ฟังหน่อยอันนี้เป็นเรื่องในอดีตนะก็คือเรื่องตรีซัมมันเป็นเรื่องแบบวันไนท์แล้วคือเขาก็แบบเหมือนเขาพาเพื่อนมาด้วยแล้วเราเป็นคนดีเราตอบว่าไม่บอกขอดูรูปหน่อยถูกต้องแต่ว่าเรารู้สึกว่าประสบการณ์นั้นมันเป็นประสบการณ์น่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้นางไปโดนตัวอะไรมามันคือเพื่อนเขาอะมันเหมือนเหนื่อยแต่อีกไม้นึงอะคือมันทั้งตีเราทั้งตบเราคือมันไม่ได้เอามือตบนะมันเอาเคตบเหรอตบแรงมากถุยน้ำลายหัวเราไปคือมันทุเรศมากคุณดิชาแบบถ้าทุกคนมันไม่ไหวอะทุกคนหยุดนะเอาจริงๆถ้าไม่ไหวอะหยุดนะไม่ใช่แบบไปแบบสู้อะไรเงี้ยที่แย่กว่านั้นคือกีชนะขีคือเราเป็นคนผิวบางอยู่แล้วรอยต่อที่รอยเย็บแบบมันเป็นแผลเป็นมันปริมันแสบแล้วนางทักมาอีกรอบนึงว่าก่อนนอนอ่ะจะเอาอีกรอบคือนางออกไปข้างนอกแล้วนางจะเข้ามาอีกก็บอกว่าไม่ได้แล้วกีฉันพังต่อไปรางวัล Queen of Influence Award ได้แก่พี่บุ๋มปนัดดาค่ะ
องค์กรทำดีเนี่ยมันก่อตั้งมาจากที่กรณีที่มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 13 ปี แล้วโดนข่มขืนบนรถไฟ แล้วก็โดนโยนร่างออกมาจากรถไฟ เราก็เลยหันไปมองลูกสาวเราที่อายุ9 ขวบตอนนั้นมันแค่9 ขวบแล้วก็บอกกฎหมายข่มขืนมียังไงกลับไปศึกษาจริงจังกลับไปจัดการจริงจังบอกมันคือยังไงเฮ้ยปรับ 8,000 ถึง 40,000 ติช่าข่มขืนคนหนึ่งแล้วสารภาพลดโทษถึงหนึ่งเหรอจำคุก55 ปีถึง 20 ปีแค่นั้นเหรอแล้วในช่วงวาระโทษต่างๆแป๊บๆออกใบเหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วก็เลยรวบรวมรายชื่อนะคะของประชาชนคนไทยเนี่ย100,000 กว่ารายชื่อยื่นเข้าสู่สภาแล้วก็สำเร็จก็คือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 58 ก็มีการประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเปลี่ยนจาก 8,000 40,000 เป็น 80,000 ถึง 400,000 บาทแต่โทษจำคุกยังเป็น 5-20 ปีดังนั้นพี่ก็ยังไม่สะใจพี่บอกโทษจำคุกยังเหมือนเดิมยื่นต่อจ้าเอาอีกดอกนึงประชาชนต้องมากับฉันขอยกเลิกพระราชทานอภัยโทษให้กับนักโทษข่มขืน 5 ประเภทรางวัลที่ 5 King of Influence Award ได้แก่ Right Now ค่ะ ต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีความรักมันจะได้บทเรียนตลอดแหละต่อให้มันจะเป็นรักดีไม่ดีมันจะมีของแถมเป็นบทเรียนดีๆเสมอเว้ยแบบสมมติ18-19อะไรเงี้ยคนที่เราคิดไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้เลยพอตอนนี้แล้วมองย้อนกลับไปอ่ะเฮ้ยเราโอ้โหมันดีนั่นน่ะอะไรเงี้ยนึกออกป่ะแต่ตอนนั้นเราคิดว่าโทษทุกสิ่งรอบตัวคือแบบเช่นแบบผู้หญิงงอนกับวาเลนไทน์ไม่มีของให้วันเกิดไม่มีครบเราตอนเราถึงบอกเราไร้สาระมากเพราะตอนนั้นเราไม่คิดจะทำอะไรให้เขาไงเราคิดจะรอรับจากเขาอย่างเดียวนึกออกป่ะแต่พอมาตอนเนี้ยพอมันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่านี่คือความรักจริงๆที่เราเข้าใจนะวันปัจจุบันเนี่ยเราอยากให้เขาเพราะว่าเราอยากให้เขาเราอยากเห็นรอยยิ้มตอนที่เขาได้รับของเราอะไรเงี้ยนึกออกป่ะมันเป็นฟีลนี้แทนแต่มันกลายเป็นว่าเราเองนี่หว่าที่แบบไม่พยายามเข้าใจอะไรเลยเราคิดว่ากฎแบบ rules ทุกอย่างที่เราโตมามันใช้ได้กับทุกคนแต่ความจริงมันไม่ใช่ทุกคนโตมาไม่เหมือนกันเลยแบบกฎแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเราจะเอากฎเราไปยึดกับคนทั้งโลกไม่ได้เว้ยรางวัลต่อไป Best Friend Forever Award ได้แก่ป้องปันมีการทดลองอะไรแปลกๆไหมอ๋อแบบนี้สมัยม.ปลาย สมัยเรียนสมัยเรียนจะมีแตงโมเนื้อหมูที่เคยลองนะแต่รู้สึกเหมือนเพื่อนจะเคยเสร็จกับเนื้อหมูแต่ผมไม่เคยลองนะผมเคยแต่ลองแบบตอนนั้นม.ปลายจิ๋มกระป๋องแต่ว่ามันมีแค่อันเดียวไงใส่ถุงยางเพื่อนอยู่กัน5 คนก็เลยต้องเดินไปซื้อถุงยางไตเว่นมาใส่เพื่อที่จะลองจิ้มกระป๋องจิ๋มกระป๋องเพราะว่ามันไม่สามารถใช้ด้วยกันได้ไงแป๊บเดียวนะว้าวเขาสนิทสนมกันขนาดนี้เลยอ่ะขนาดผู้หญิงเลยไม่ได้แชร์ดิวโดขนาดนั้นเลยนะรางวัลต่อไป Best Couple Award of the Year ได้แก่ Moss Bank เราเคยมีโมเมนต์ Spark ไหมคะSpark ตั้งแต่ไปเที่ยวด้วยกัน Oh my lord อันนั้นไม่ต้องถามเพิ่มนะคะจบเหตุการณ์วันนี้นะคะมีประโยคนึงที่ทำให้ผมรู้สึกแบบผมแบบโชคดีจังเลยที่มีเขาเป็นพาร์ทเนอร์เนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีความฝันที่อยากเป็นนักแสดงหรืออยากเป็นดาราที่มีชื่อเสียงไม่ได้มีความฝันตรงนั้นเลยแต่เขามาทำเพราะว่าเขารู้สึกว่าอยากลองชาเลนจ์อะไรใหม่ๆแล้วเขาก็ทำได้แล้วเขาก็ทำเต็มที่ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาหาแพชชั่นตรงนี้ไม่เจอเขาจะมอบแพชชั่นเนี้ยให้กับผมเขาก็น่ารักที่ไม่มีแพชชั่นแต่ก็หาแพชชั่นนั้นได้แล้วก็หาได้แล้วแหละในแพชชั่นตรงนี้หาไปช่วยกันดันไป That's so cute น่ารักเนาะน่ารักเนาะอันนี้คุณไม่ต้องถามแหละเป็นอะไรกันนะคะแบงค์คือจูบแรกของยูจริงเหรอจริงไปอยู่ไหนมายูไม่เคยจูบเลยเหรอผมจูบแรกตอนอายุ20สายกับพี่ไปกัน10 ปีเลยนะคะจริงๆผมก็เคยมีแฟนแล้วนะแต่ผมเป็นคนแบบว่าไม่เคยไม่เคยจูบใครอะไรเงี้ยมีแฟนกันคือนั่งเล่นอูโน่กันทำเหมือนแฟนทั่วไปเขาทำแต่ผมไม่เคยจูบรางวัลต่อไป Cosplay Masterpiece Award ได้แก่น้องตะวันหรือน้องไข่เน่าค่ะเคยเป็นอะไรบ้างน่าจะเป็นหลายอาชีพแล้วใช่ไหมแอร์โฮสเตสเธอก็น่าจะเคยเป็นป่ะไม่เป็นเราข้ามเลยเป็นแม่ชีเรามันเป็นแบบแม่ชีแบบคอสเพลย์ทุกคนมันเป็นฮอตนันมันคือนันเธอพูดแม่ชีกูคิดแม่ชีไทยนะไม่ใช่แม่ชีอย่างนั้นคิดว่าโกนหัวแม่ชีไทยนะตอนที่เราใส่คอสตูมเป็นแม่ชีหัวเราเป็นผีไม่หรือเป็นบาทหลวงฟิวถ่ายบาปบอกว่าคนมาถ่ายบาปโอเคตลกเลยนะอย่าทำอะไรได้ไอ้เจ้าปีศาจร้ายอย่างเงี้ยรางวัลต่อไป Inspirational Icon Award ได้แก่ฝ้ายใช้เท้าแต่งหน้า
มันเป็นฟิลสารนิพนธ์นะคะที่จบเพราะว่าหนูไม่ได้ฝึกงาน ซึ่งคนอื่นเนี่ยก็ทำแบบรายการวาไรตี้รายการตลกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าอีรายการเซ็กเนี่ยมันจะไม่มี แล้วก็ไปเลยแล้วก็ส่งอาจารย์หนูอยากทำรายการพิตีชาหนูรู้สึกว่ามันเป็นฟิลเซ็กที่รายการเซ็กที่จริงใจเหมือนสอนอะไรหลายอย่างให้กับเยาวชนได้ด้วยคือหนูรู้สึกว่าสื่อกับเซ็กอะค่ะมันยังไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่เพราะว่าด้วยความที่สังคมไทยอะเขามองว่าเซ็กเป็นเรื่องแบบผิดแปลกเป็นเรื่องสกปรกถ้าเป็นเรื่องผิดแปลกงั้นหนูก็ต้องเกิดมาจากความผิดแปลกเซ็กมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆไม่ว่าจะแบบคนปกติหรือคนพิการหรือทุกคนมันต้องมีอารมณ์ทางเพศอะมันต้องมีแบบโอ้ฉันอยากมีเซ็กส์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยรางวัลต่อไป The Queen Master Award ได้แก่พี่ต้นหอม คนที่ไปได้คือคนมีตังค์เพื่อคุณจะไม่เหนื่อยตอนที่คุณจ่าย 2. คนที่ตอบตัวเองได้ว่าไปทำไม โอเคอะแล้วรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่นั่นหรือไปเพราะอะไรอยากให้ใครมาบอกรักอยากให้สกินชิปไปที่ผับไม่รู้ว่ามึงจะนกกลับมาไหม โอเค เข้าใจไหมคนประเภทไหนที่ไม่ควรไป คนที่มีแฟนแล้วแฟนห่วงเขารับไม่ได้หรอกถ้าคุณไปบาร์เอนเตอร์เทนอะตั้งเป้าเลยว่าวันนี้คุณไปเนี่ยคุณจะเอาอะไรอย่างสมมติถ้าหอมไปนะวันนี้หอมอยากนั่งกับเด็กคนนี้ฉะนั้นไม่ว่าเด็กคนนี้จะราคาสูงแค่ไหนหอมจะสู้แต่หอมก็จะมีลิมิตว่าไม่เกิน50 ดื่มสู้เลยเหรอมาเล่าเรื่องการสนุกมากประมูลสนุกมากหอมบอกเลยเข้าสู่อีกหนึ่งแคตตากรีของเราคือ Best Doctor Award สาขากล้วยดีเด่นได้แก่หมอเบียร์ค่ะถ้าถามเอาง่ายๆเฮ้ยของตัวเองเราเอาอะไรมาฉีดได้บ้างก็ยุคแรกก็เป็นอะไรฉีดไขมันยุคแรกเขาฉีดไขมันกันไขมันอะไรคะก็ไขมันที่เราดูดทิ้งเอามาดูดแล้วฉีดเข้าองคชาตเพราะว่าถ้าเป็นอย่างที่บอกคือถ้าเราบอกสารแปลกปลอมที่บอกฉีดกันเคยได้ยินไหมเอาขี้ผึ้งน้ำมันมะกอกจาระบีสารพวกนี้กระตุ้นการอักเสบแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นเนื้อที่แข็งเกินไปแล้วข้อเสียนะครับมันมีข้อเสียของสารพวกนี้คือถ้าฉีดไม่ฉีดโดยที่ไม่คลิปไหลหัวไม่เปิดฉีดใหญ่ไปใช้ไม่ได้ฉีดไหลโคนสั้นลงหายไปเป็นครึ่งเลยสั้นลงหายไปเป็นครึ่งเลยทำไมฉีดไหลโคนมันสั้นลงอะเพราะว่าตัวสลิงยึดความยาวมันอยู่ตรงตำแหน่งโคนพอแทนที่มันจะได้ยืดได้หดมันยืดไม่ได้คุณไปฉีดตรงนั้นมันบล็อกมันผมเจอคนไข้ที่ยาว6 นิ้วฉีดแล้วลงไปแล้วเหลือไม่ถึง2 นิ้วสาขามีดีเด่นได้แก่หมอหนึ่งอันนี้จริงๆมีเพราะว่าเชื่อไหมว่าในอดีตมันมีตำรานรลักษศาสตร์ไม่เคยใช่ไหมไม่เคยตำรานรลักษศาสตร์ก็คือเป็นตำราที่เหมือนเป็นแบบว่าดูลักษณะของแบบดูหน้าตาดูรูปร่างอย่างเงี้ยค่ะเรามองบอกถึงแบบลักษณะนิสัยซึ่งเขาไม่ได้ดูแค่หน้าตารูปร่างเท่านั้นเขาดูถึงลักษณะกีด้วยกีอิ่มโหนกนูนใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมทองคำหัวคว่ำหัวกลับนึกออกไหมเป็นสามเหลี่ยมแป๊บคุณหรอสามเหลี่ยมทองคำกีอะไรสามเหลี่ยมทองคำมันเป็นยังไงคะก็คือหมายถึงว่าลักษณะของกีกี้ของเราอะค่ะคือมันเป็นลักษณะสามเหลี่ยมหัวกลับอันนี้แหละอันนี้คือเป็นกีที่แบบเขาเรียกว่าเป็นกีเจ้าทรัพย์ ปีกีเจ้าทรัพย์ค่ะแล้วก็เขาบอกว่ามีการราคาที่แบบเนินสวรรค์สาขาเรื่องบนเตียงดีเด่นได้แก่หมอกล้องเราให้เข้าใจหลักสรีรศาสตร์โดยปกติก่อนว่ามดลูกเองเนี่ยมันเป็นพื้นที่ปิดลมเข้าแล้วถามว่าออกทางไหนล่ะคะนี้มันก็ต้องออกทางเข้าปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ว่าของฉันหลวมปัญหาคือเสากั้นลมมันเล็กหรือเปล่าคือหน้างานแล้วมันออกมาแล้วว่าขมิบยังไงก่อนบอกสาวๆทุกคนเลยนะอย่าปล่อยให้เดทแอร์เพราะถ้าเกิดติช่ามันออกมาแล้วเธอแบบพังเขาก็พังอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมันจะเป็นการฟรีซแบบทุกอย่างมันจะฟรีซแล้วภายในเสี้ยววินาทีเดียวอ่ะเธอก็จะคิดไกลเขาคิดไกลกว่า ทีนี้3 วินั้นน่ะเธอต้องกู้สถานการณ์กลับคืนมาให้ได้ก็คือ solving the problem แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอยู่เปลี่ยนท่าด้วยความรวดเร็วเปลี่ยนเป็นท่าไหนยังไงคะสมมุติด็อกกี้อยู่ตดแล้วใช่ไหมพึบออกมาเปลี่ยนนั่งเลย เปลี่ยนเลยนั่งเลยขึ้นมาเปลี่ยนท่าแล้วคือต้องย้าย mindset เขามาอยู่ที่จุดอื่นสาขาเล่นมุกดีเด่นแห่งปีได้แก่หมอโอละลิกสมมุติว่าเราเรียนมาเยอะนะเราก็จะเห็นเรื่องของโรคติดต่อเยอะโรคเริมโรคหูดอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องเพ่งเล็งเพ่งมองก่อนใช่ไหมเวลาเรามีเช็คกับหมอคุณหมออย่างเงี้ยโนหาก่อนแต่อย่างงี้แต่ว่าคำว่าเช็คเนี่ยก็ควรจะมีศิลปะเช่นสมมติว่าปิดไฟมืด
แล้วก็เอาโทรศัพท์มาแบบว่าทำเหมือนแบบว่าทะเลดาวแฟลชดูนิดนึงว่าแบบนี้เปล่าอะไรเงี้ยใช่สมมติตัวหมอแล้วกันตัวหมอเป็นมดลูก คุณหมอจะเป็นตัวมดลูกเองเลย อันนี้เป็นมดลูก ขอถามคุณหมอตรงๆเลยคุณหมอเคยเห็นมากี่จิ๋มแล้วคะในชีวิตนี้ หมอว่าทั้งหมดก็เป็นหมื่นนะ คุณคิดว่ายูเป็นบอยคุณเห็นมา100 จิ๋มเหรอนี่เขาเห็นมา10,000 จิ๋มซับอยากแรปบ้าง แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะแรปอะไรดี ฉันเห็นจิ๋มมา10,000 จิ๋มเย่ฉันเห็นจิ๋มมา10,000 จิ๋มจันแทบไม่ได้ โอเคเฮ้ยเป็นสกิลเดี๋ยวขอไปเรียนบ้าง สาขา Best Survivor Awards ได้แก่ Pumpkin คือเวลาเราออกจากบ้านมันก็จะมีอาการแบบแปลกๆคนที่เสพยามันจะมีอาการแบบอาการมันจะฟ้องเลยว่าอ้าวไอคนนี้ใช้มาแน่ๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีอาการจนแบบไปทำงานไม่ได้จนไม่อยากออกไปทำงานจนเก็บตัวเงียบแล้วมันก็กลายสะสมจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าแต่เราแบบหนีรอดตรงนั้นออกมาได้เพราะว่าเราก็มีเพื่อนนี่แหละที่ดึงกลับมาแต่เพื่อนไม่ได้ยื่นมือมานะคือเพื่อนเราก็จะมีวิธีของเขาอะว่าแบบอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันถ้ามันคิดได้มันจะกลับมาเองแต่โชคดีที่เราคิดได้เราก็เลยตัดสาขา Best Awards ได้แก่หญิงแย่ใช้แค่น้ำเปล่าแล้วก็ทำความสะอาดให้ดีและที่สำคัญคือเช็ดให้แห้งต้องเช็ดให้แห้งคือจริงๆแย้เป็นคนรักทรัพยากรธรรมชาติมากแล้วใช้ทิชชู่จะใช้น้อยแต่ถ้าเช็ดปากทิชชู่อย่างเงี้ยก็ใช้แค่แบบนิดเดียวบางทีเด็ดมาใช้นิดเดียวอะไรแต่กับกีเราจะประหยัดไม่ได้ระยะมีพัดลมพกพาพัดลมนี้แม่งแป๊บเดียวนะมันมากกว่าที่หนูคิดว่าเป็นอย่างนี้ไอตัวที่มันเบาๆอ่ะอันนี้คืออย่างนี้เลยเขาเป็นเจ็ตมันแรงกว่าพัดลมธรรมดานี่แรงมากพี่ใช้นี่ทำอะไรจริงๆอ่ะเอาไว้ใช้ในสนามกอล์ฟถ้าในวันปกติที่เราไม่ได้ตีกอล์ฟเป่ากีโอ้แป๊บเดียวแห้งบอกเลยว่ากระพืออย่างนี้เลยถ้ามีเสียงนะอย่างนี้เลยรางวัลต่อไป Family Hero Awards ได้แก่ปุ้มปุ้ยเซ็กในมุมมองของคนที่แต่งงานแล้วมีลูกแล้วสำหรับปุ้ยณตอนนี้เลยมันคือเพื่อการขยายเผ่าพันธุ์มันโคตรตรงอ่ะเป็นการพูดที่เรียวมากเล่าให้ฟังหน่อยว่าขยายเผ่าพันธุ์มีแพลนยังไงบ้างปุ้ยก็คือจะต้องมีอะไรกันในวันที่มันใครตรงเขาถ้าเรียกเป็นสัตว์อย่างเงี้ยมันจะมีการฮีทของตัวเมียเข้าใจปะซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้เลยเพราะว่าตอนที่เรามีลูกคนแรกอยู่ดีๆเราก็แค่มีไปตามธรรมชาติมันก็ติดแต่พอมันตั้งใจว่าอยากมีอีกคนนึงแล้วด้วยของช่วงเวลาของอายุด้วยความห่างของพี่คนโตก็คือแบบตัวไซอันเองถ้ามันโตไปมากแล้วเรามีลูกห่างกันมากเราก็ไม่อยากมีทุกอย่างมันบีบบังคับไปหมดเราก็เลยจะต้องดูวันไข่ตกทีนี้วันไข่ตก1 เดือนเนี่ยมันจะมีแค่แบบในช่วงเวลานั้น7 วันเราก็จะต้องนัดกันแล้วว่าวงปฏิทินไปเลยว่านี่นะแล้วมาขยายเผ่าพันธุ์ในวันนี้เหมือนหน่วยสวาเหมือนการปฏิบัติการแผนอะไรสักอย่างเธอเอาลูกนอนเดี๋ยวเราไปอาบน้ำเนาะกวินว่าโอเคโผล่หน้าขึ้นมาพอหันไปมองแล้วลูกนอนแล้วมองหน้ากันอย่างเงี้ยก็ไปมันเป็นอย่างนี้ใครที่เห็น sneak peek ของเราแล้วอยากดูคลิปเต็มนะคะไปดูที่ description ของเราเลยเราจะแปะลิงก์คลิปต่างๆให้ดูข้างล่างตรงนี้เลยค่ะถ้าเกิดไปดูคลิปไหนก็ฝากกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะขอขอบคุณคนดูอีกรอบนะคะทั้งสปอนเซอร์ทั้งทุกคนเลยที่แขกรับเชิญที่มาสปอนเซอร์คนดูนะคะ everyone who support us thank you so much ในปี 2025 จะไม่เหมือนปีผ่านๆมาเพราะเราจะมี I Can Tisha Outdoor เราจะออกไปข้างนอกนะคะจะทำอะไรเราติดตามกันได้ค่ะกับ I Can Teach See you bye สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ
@flowdays เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence